ทุกๆวันเสาร์ช่วงบ่ายสมาชิกและผู้รับใช้ในคริสตจักรเมล็ดพันธุ์เชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตจะออกไปรับใช้ที่ชุมชนการเคหะบ้านลีพรภายใต้กิจกรรมชื่อลานหรรษาหรือ Give Out Park โดยจัดเป็นซุ้มสอนศิลปะวาดภาพการเพ้นหน้าปั้นแป้งโดและสอนภาษาอังกฤษให้สำหรับเด็กๆส่วนผู้ใหญ่ก็มีให้บริการตัดผมนวดตัวเป็นต้นโดยสมาชิกคริสตจักรแต่ละคนได้ใช้ความสามารถที่ตัวเองมีและหัวใจแห่งการรับใช้เป็นเครื่องมือในการนำความรักของพระเจ้าเข้าหาชุมชนเริ่มต้นจากคนไม่กี่คนละครับมีทีมงานก็แค่ไม่กี่คนแล้วก็คนที่มาร่วมงานในชุมชนนี้ก็ไม่เยอะมากนะครับประมาณ10 กว่าคนแค่นั้นเองนะครับหลังจากที่เราเริ่มกิจกรรมได้สักระยะหนึ่งนะครับเราก็ได้รับผลตอบรับจากคนในชุมชนอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เข้ามาร่วมกิจกรรมมากขึ้นก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะครับการประกาศในการถวายไม่ว่าจะเป็นถวายทรัพย์100 บาท50 บาทก็ได้นะครับเงินไม่มากแล้วก็ถ้ามีผลไม้มีขนมหรือว่ามีเสื้อผ้าของเก่าหรือว่ามีของใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยครับก็มาถวายกันก็มีทีมงานเข้ามาถวายตัวอาสารับใช้เพิ่มขึ้นนะครับดีมากเลยครับเพราะว่าคนในชุมชนเนี่ยได้รู้จักคริสเตียนมากขึ้นเขาได้รู้ว่าเรามาจากโบสถ์นะครับแล้วเราก็เขาได้เห็นถึงความใจดีของเรานะครับได้เห็นถึงความเอื้อเผื่อแผ่ได้เห็นถึงความรักที่เราแสดงให้กับเขานะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นต้องขอบคุณพระเจ้าก็คือผู้ปกครองบางส่วนที่ได้มาร่วมกิจกรรมในที่นี้ครับเขาก็ตามเราไปที่โบสถ์ด้วยเด็กนะครับเขาก็อยากจะรู้เรื่องราวของพระเจ้านะครับเราก็ชักชวนเขาให้ไปที่คริสตจักรของเรานะครับสุดท้ายก็มีเด็กที่รับเชื่อพระเจ้ามีผู้ปกครองรับเชื่อพระเจ้าจะเห็นได้ว่าลานหรรษานั้นไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรที่หายากหรืองบประมาณที่สูงลิ่วเพียงแต่ใช้สิ่งที่มีอยู่ในมือที่พระเจ้าให้มานั่นคือของประทานความสามารถและใจที่ไม่หยุดนิ่งต่อการทรงเรียกของพระเจ้าออกรับใช้ชุมชนรอบข้างคริสตจักรอาจเป็นเพียงแค่น้ำหยดเล็กๆในมหาสมุทรที่ดูเหมือนจะไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงใดๆแต่แท้ที่จริงแล้วกลับสร้างแรงกระเพื่อมที่มีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตรอบตัวคุณ